หนุนมุ้งนะสิบใส่ลำบองอย่างเด้อพี่น้องเด้อขนมจีนดวงร้างขนมจีนก็ขาดบ่ได้เลยพี่น้องเด้อ เมนูต่ำนี่ต้องมีขนมจีนฝนตกพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมครับพี่น้องอยู่เกาหลีกะดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อโอ้แซ่บแซ่บครับ